ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็วันจันทร์นะครับเราหยุดยาวกันมา3วันก็วันจันทร์ที่29น่าจะ29นะครับตอนนี้เวลาก็ประมาณน่าจะเกือบบ่าย3นะครับก็นะครับพอดีผมไปหยิบนะครับหนังสือStudying Engineering นะครับroadmap to a rewarding career นะครับก็คือการศึกษาทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับเส้นทางที่จะไปสู่การงานนะครับที่ประสบความสำเร็จนั่นแหละนะครับ reward นะครับก็มีประวัตินะครับพอดีผมอ่านหนังสือซึ่งเป็นหนังสือที่ดีมากนะครับเขาบอกว่าเกี่ยวกับ Arthur นะครับคนแต่งก็คือ Raymond B. Landis is a Dean Emeritus of Engineering, Computer Science and Technology at California State University, Los Angeles. Dr. Landis is recognized as the father of Minority Engineering Program นะครับ Minority Engineering Program ก็คือกลุ่มเขาเรียกอะไรกลุ่มชนกลุ่มน้อยนั่นแหละนะครับก็เป็นลักษณะของ Black เป็นของ Spanish อะไรพวกนี้นะครับรวมถึง Asian แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยพูดถึง Asian กันเท่าไหร่นะครับ His community are building collaborative learning MEP model นะครับก็คือ MEP เนี่ยก็ย่อมาจาก Minority Engineering Program ครับ has been widely replicated at universities all across the nation ครับก็คือก็ได้รับการยอมรับนะครับโปรแกรมนี้ทั่วประเทศนะครับก็คือทั่วประเทศอเมริกานี่แหละ His experience in teaching Introduction to Engineering courses ก็คือประสบการณ์ในการสอนนะครับบทนำในเรื่องของเกี่ยวกับการสอนวิชาทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ครับ The cornerstone of that model นะครับซึ่งก็เป็น cornerstone นะครับ corner แปลว่ามุม stone แปลว่าหินนะครับก็คือแปลว่าสำคัญนะครับ That model led him to write studying engineering นะครับก็คือสิ่งนี้ก็นำให้เขานะครับให้ท่านเนี่ยLandis เนี่ยเขียนหนังสือเรื่อง studying engineering ขึ้นมา He has received many honors and awards for his work including the Presidential Award for Excellence in Science, Math and Engineering Mentoring ครับก็คือท่านก็ได้รับนะครับรางวัลนะครับแล้วก็เกียรติยศจากงานนี้นะครับรวมถึง Presidential Award นะครับ Award ก็คือรางวัลประธานาธิบดีนะครับ Excellence ก็คือเยี่ยมยอดดูภาษาอังกฤษด้วยกันแล้วกันนะครับในเรื่องของสาขาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์แล้วก็วิศวกรรมศาสตร์ and the first ranked Family Excellence Award as the outstanding administrator in the California State University system ครับแล้วก็ยังได้รับรางวัลนะครับยอดเยี่ยมครอบครัวหวังนะครับ WANG นะครับ outstanding ก็คือเด่นนะครับ administrator นะครับก็คือผู้บริหารที่เด่นนะครับในโลกของมหาวิทยาลัย California State University ครับ He was cited as one of the top 100 education leaders of the 20th century by Black issues in higher education นะครับแล้วก็ท่านได้รับก็ถือว่า was cited นะครับก็ได้ถือว่าเป็นผู้นำทางด้านการศึกษานะครับ100ท่านแรกในศตวรรษที่20นะครับโดยBlack issues in higher education ครับสำหรับการศึกษาที่สูงขึ้นนะครับ Black ก็คือดำ issues ก็คือเรื่องราวนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ
ผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับเรื่องของคนดำหรือเปล่านะครับ black issues ก็คือสำหรับคนดำที่ได้มีโอกาสในการศึกษานะครับในระดับที่สูงขึ้นดูประวัติของท่านแล้วกันนะครับดร. Landis received his BS and MS degrees from MIT and his PhD degree from UCLA นะครับก็คือท่านได้รับปริญญาตรีนะครับแล้วก็ปริญญาโทจาก MIT นะครับ Massachusetts Institute of Technology เหมือนท่านอาจารย์ของเรานี่แหละนะครับแล้วก็ PhD นะครับปริญญาเอกจาก UCLA นะครับUniversity of California ที่ LA นะครับ or in mechanical engineering นะครับทั้งหมดก็คือสาขาวิศวะเครื่องกล He worked for 5 years at the Rocketdyne division of Rockwell International นะครับท่านก็ได้ทำงานเป็นเวลา 5 ปีที่แผนกนะครับ division ก็คือแผนก Rocketdyne นะครับ ROKETDYNE ของบริษัท Rockwell International แล้วก็ was an engineering professor at California State University Northridge for 18 years and served as Cal State LA's Dean of Engineering, Computer Science and Technology for 16 years ก็คือท่านก็เป็น professor ทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับที่มหาวิทยาลัย California State University ที่เมือง Northridge นะครับเป็นเวลา 18 ปีแล้วก็ทำหน้าที่เป็นคณบดีของวิศวกรรมศาสตร์นะครับ Computer Science นะครับวิทยาศาสตร์คอมแล้วก็ทางด้านเทคโนโลยีมาเป็นเวลา 16 ปีครับเรื่องที่ผมจะเสนอก็คือสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือ Greatest Engineering Achievements of the 20th Century นะครับ Greatest นะครับ GREATEST นะครับก็คือยิ่งใหญ่นะครับachievement นะครับก็คือความสำเร็จ ACHIEVEMENTS นะครับ achievement นะครับก็คือความประสบความสำเร็จทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ในศตวรรษที่ 20 นะครับมีด้วยกันทั้งหมดไม่เป็นไรครับไม่ต้องนับเขาไล่ไปเลยนะครับ number 20 นะครับลำดับที่ 20 high performance materials นะครับแปลจากหลังไปหน้าก็คือวัสดุที่มีศักยภาพนะครับสูง performance นะครับศักยภาพก็ได้นะครับfrom the building blocks of iron and steel to the latest advances in polymers, ceramics, and composites. The 20th century has seen a revolution in materials. Engineers have tailored and enhanced material properties for use in thousands of applications. ครับก็คือจาก building block ของ iron นะครับ IRON นะครับก็คือเหล็ก and steel มาถึง latest advance นะครับก็คือความก้าวหน้าล่าสุดในเรื่องของ polymer นะครับ ceramic composites ก็คือสารประกอบนะครับในศตวรรษที่ 20 เนี่ยก็ได้เห็นการปฏิวัตินะครับ revolution in materials นะครับในเรื่องของวัสดุวิศวกรเนี่ยก็ได้นะครับสร้างคุณสมบัติของวัสดุนะครับหรือสารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับให้มีให้ดีขึ้นนะครับ enhance ENHANCE นะครับ enhance สำหรับใช้ใน thousands of application นะครับก็คือสำหรับการใช้งานเป็นหลายพันอย่างเลยนะครับ number 19 nuclear technologies นะครับเทคโนโลยีทางด้านนิวเคลียร์The harnessing of the atom changed the nature of war forever and astounded the world with its awesome power. Nuclear technologies also gave us a new source of electric power and new capabilities
in medical research and imaging นะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการเอาอะตอมเข้ามาเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนธรรมชาตินะครับ nature of war ธรรมชาติของสงคราม forever นะครับตลอดกาล F O R E V E R and as touted the world นะครับ A S T O U N D E D as touted นะครับก็คือทำให้โลกตะลึงนั่นแหละนะครับ with its awesome power awesome A W E S O M E power ด้วยกำลังพลังนะครับที่awesome นี่ก็คือที่มากมาย awesome ก็ว่าสมมติว่าเราพูดว่า oh it's awesome นะครับก็คือสวยงามมากน่าทึ่งมากนะครับพวกนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้น awesome power ถ้าแปลอีกอันหนึ่งก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของการให้พลังงานที่แบบน่าทึ่งแล้วกันนะครับเทคโนโลยีนิวเคลียร์เนี่ยยังให้ new source นะครับแหล่งใหม่ของ electric power นะครับกำลังไฟฟ้าแล้วก็ new capabilities นะครับ capable C A P A B I L I T I E S นะครับ capable ก็คือ able นะครับก็คือให้ความสามารถนะครับใหม่ๆในงานวิจัยทางด้านการแพทย์แล้วก็imaging นะครับเกี่ยวกับภาพ number 18 laser and fiber optics นะครับก็คือ laser แล้วก็ fiber optics pulses of light from laser are used in industrial tools surgical devices satellites and other products in communications highly pure glass fibers now provide the infrastructure to carry information via laser produces light a revolutionary technical achievement. Today, a single fiber optic cable can transmit tens of millions of phone calls, data, files, and video images. ครับแปลไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูความหมายของคำก็คือ pulse ของแสงเนี่ยนะครับจากเลเซอร์เนี่ยก็มาใช้ในเครื่องมือในโรงงาน industrial tools surgical devices นะครับอุปกรณ์การผ่าตัดนะครับ surgical S U R G I C A L satellites นะครับดาวเทียม and other products แล้วก็อื่นๆin communications นะครับทางด้านของการสื่อสาร highly pure glass fiber ไฟเบอร์แก้วใยแก้วบริสุทธิ์ highly H I G H L Y ก็คือบริสุทธิ์อย่างสูงนั่นแหละครับในตอนนี้ก็ให้นะครับการส่งนะครับก็คือการนำข้อมูลเนี่ยผ่านไปตามแสงนะครับที่สร้างขึ้นมาโดยเลเซอร์นะครับซึ่งก็เป็นการประสบความสำเร็จนะครับทางด้านเทคนิคซึ่งถือว่าเป็นการปฏิวัตินะครับเทคโนโลยีนั่นแหละในปัจจุบันนี้เนี่ยสายเคเบิลไฟเบอร์ออปติกเดี่ยวนะครับสามารถส่งโทรศัพท์ก็คือเวลาเราโทรศัพท์เนี่ยนะครับสายเคเบิลนะครับไฟเบอร์ออปติกเนี่ยสามารถส่งคู่โทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยได้ถึง10 ล้านนะครับ data files นะครับไฟล์ข้อมูลแล้วก็ video images ภาพวิดีโอ number 17 petroleum and gas technologies นะครับ petroleum แล้วก็เทคโนโลยีทางด้านแก๊สนะครับ petroleum has been a critical component of 20th century life providing fuel for cars, homes, and industries. Petrochemicals are used in products ranging from aspirin to zippers. Spurred on by engineering advances in oil exploration and processing, petroleum products have had an
enormous impact on world economies, people and politics เขาบอกว่าปิโตรเลียมเนี่ยนะครับก็ได้กลายเป็นส่วนนะครับที่สำคัญมากนะครับส่วนวิกฤตเลยนะครับก็คือเป็นส่วนวิกฤตมากกว่านะครับ critical component ในชีวิตศตวรรษที่20นะครับก็คือปี 2000 นี่แหละนะครับให้เชื้อเพลิงนะครับสำหรับรถยนต์บ้านแล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมใช้ petrochemicals เนี่ยเขาบอกว่าในผลิตภัณฑ์ตั้งแต่แอสไพรินนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้กัน zipper to zipper zip ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร zipper นะครับ spur by engineering ก็คือพูดง่ายว่าเขาเนี่ยใช้ปิโตรเลียมเนี่ยนะครับได้กับผลิตภัณฑ์หลากหลายที่เราใช้ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละนะครับซึ่งเราก็ผ่านมาเราก็รู้อยู่แล้ว spur นะครับก็คือผลักดันหรือว่าผลักออกมานะครับโดยengineering advances นะครับก็คือความก้าวหน้าทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ในเรื่องของการสำรวจนะครับน้ำมันแล้วก็การ process นะครับการดำเนินกระบวนการการผลิตผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมเนี่ยก็ได้มีผลนะครับผลกระทบ impact impact นะครับ enormous นะครับอย่างมากอย่างมโหฬารนะครับ enormous enormous ในเศรษฐกิจของโลกผู้คนรวมไปถึงการเมืองด้วย Number 16 health technologies ก็คือเทคโนโลยีทางด้านสุขภาพ Advances in 20th century medical technology have been astounding. Medical professionals now have an arsenal of diagnostic and treatment equipment at their disposal. Artificial organs, replacements, joints, imaging technologies, and biomaterials are but a few of the engineered products that improve the quality of life for millions. นะครับก็คือเป็นความก้าวหน้าในเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์นะครับในศตวรรษที่ 20 เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าทึ่งนะครับทางด้านการแพทย์นะครับในปัจจุบันเนี่ยก็มีเขาใช้คำว่า arsenal นะครับ arsenal ก็คือคลังแสงเนี่ยของการวิเคราะห์นะครับ diagnostic ก็คือคลังแสงของอุปกรณ์วิเคราะห์แล้วก็ในการรักษานะครับ treatment มี artificial organs นะครับอวัยวะเทียมนะครับ artificial นะครับ artificial replacement joints นะครับแทนข้อต่อนะครับส่วนที่จะมา replace มาแทนนะครับข้อต่อ imaging technologies นะครับเทคโนโลยีทางด้านภาพถ่ายนะครับพวก X-ray พวกการสแกนนะครับให้เห็นนะครับส่วนที่อยู่ภายในร่างกายของเราแล้วก็มี biomaterials นะครับวัสดุทางด้านชีวภาพนะครับ are but a few นะครับความหมายนี้คืออะไร are but a few นะครับก็คือที่พูดมาเนี่ยเป็นส่วนที่เล็กน้อยมากนะครับ but a few ครับ of the engineer product นะครับของผลิตภัณฑ์ทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับของวิศวกรรมศาสตร์เพื่อที่จะ improve quality of life for millions นะครับเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพของชีวิตนะครับของคนอีกหลายล้านคนนะครับ for millions นั่นคือหมายถึงว่าหลายล้านคน Number 15 household appliance นะครับก็คืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับภายในบ้านนี่แหละนะครับ Engineering innovation produces a wide variety of devices including electric ranges, vacuum cleaner, dishwashers, and dryers. These and other products give us more free time, enable more people to work outside at home, and contribute significantly
to our economy ครับก็คือ innovation นะครับนวัตกรรมนะครับทางด้านวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยก็ได้สร้าง wide variety of devices นะครับอุปกรณ์เนี่ยหลากหลายมากนะครับรวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า vacuum cleaner นะครับ VACUUM นะครับก็คือเครื่องดูดฝุ่นนั่นแหละ dishwashers นะครับเครื่องล้างจาน dryer นะครับเครื่องอบสิ่งเหล่านี้แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีเวลาว่างมากขึ้นนะครับทำให้ผู้คนเนี่ยได้ไปทำงานนอกบ้านแล้วก็ทำให้เกิดการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของเรานะครับ Number 14 Imaging Technologies นะครับเทคโนโลยีทางด้านภาพ From tiny atoms to distant galaxies, imaging technologies have expanded to reach of our vision, probing the human body, mapping ocean floors, tracking weather patterns, all are the result of engineering advances in imaging technologies ก็คือจาก tiny atoms นะครับอะตอมเล็กๆ TINY นะครับไปถึง distant galaxy distant ก็คือไกลนะครับ galaxy ที่อยู่ไกลimaging technology imaging เนี่ย have expanded นะครับได้ขยายตัวไปถึงนะครับto reach our vision นะครับไปอยู่ใน vision ก็คือมีวิสัยทัศน์มีมุมมองนะครับความหมายนี้ก็คือเหมือนกับสิ่งที่เราอยากจะเห็นนั่นแหละนะครับ to our vision ก็คือการมองเห็น to reach our vision probing the human body นะครับ probe ก็คือตัววัดนะครับตัวจับร่างกายของมนุษย์ mapping ocean floors นะครับก็คือทำแผนที่นั่นแหละนะครับให้เห็นocean floors ก็คือพื้นของมหาสมุทรนะครับสามารถเห็นภาพของพื้นมหาสมุทรได้ tracking weather patterns นะครับติดตามรูปแบบอากาศนะครับก็คือทำนายสภาวะอากาศนั่นแหละทั้งหมดนี้ก็คือเป็นผลจากความก้าวหน้าทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ในด้านของเทคโนโลยีในเรื่องของภาพหรือว่า image นะครับ Number 13 Internet ก็คืออินเทอร์เน็ตเรานี่แหละ The Internet is changing business practices, educational pursuits, and personal communications by providing global access to news, commerce, and vast stores of information.The Internet brings people together globally while adding convenience and efficiency to our lives ก็คืออินเทอร์เน็ตเนี่ยเปลี่ยนนะครับการดำเนินงานนะครับทางธุรกิจทางด้านการศึกษาแล้วก็การสื่อสารส่วนบุคคลนะครับ personal communicationsโดยให้global access นะครับก็คือโดยให้เข้าถึงข่าวนะครับในโลกของเรา commerce นะครับก็คือเกี่ยวกับการค้าแล้วก็ vast stores of information vast นี่ก็คืออย่างมากนะครับมหึมาอะไรทำนองนี้นะครับ vast stores ก็คือสามารถเก็บข้อมูลได้อย่างมากนะครับvast stores of informationอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ได้นำคนเนี่ยเข้ามาด้วยกันมาอยู่ด้วยกันนะครับก็คือในทั่วโลกเนี่ยก็คือพูดง่ายว่าทำให้ระยะห่างระหว่างผู้คนเนี่ยในโลกของเราเนี่ยแคบลงครับในขณะเดียวกันก็ adding convenience นะครับก็คือเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ efficiency ครับแล้วก็ประสิทธิภาพนะครับแก่
ชีวิตของเรานะครับ number 12 space exploration นะครับ exploration ก็คือการสำรวจอวกาศ from early test rockets to sophisticated satellites, the human expansion into space is perhaps the most amazing engineering feat of the 20th century. The development of spacecraft has thrilled the world, expanded our knowledge base, and improved our capabilities. Thousands of useful products and services have resulted from the space program, including medical devices, improved weather forecasting, and wireless communications ครับก็คือในการสำรวจอวกาศเนี่ยเขาพูดถึงอะไรบ้างครับจากการทดสอบrocket ก็คือจรวดนั่นแหละนะครับในช่วงแรกๆนะครับ early ไปถึง sophisticated satellites ไปถึงดาวเทียมนะครับที่ซับซ้อน sophisticated นะครับ human expansion นะครับการขยายของมวลมนุษย์เราเนี่ยนะครับ into space ก็คือเข้าสู่อวกาศเนี่ย is perhaps the most amazing engineering feat นะครับบางครั้งเนี่ยก็เป็นเรื่องทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ที่น่าทึ่ง amazing ในศตวรรษที่ 20 นะครับ The development of spacecraft การพัฒนานะครับยานอวกาศ has thrilled the world THRILLED นะครับ thrill ก็คือทำให้ขนลุกนะครับเวลาเราทำอะไรเราดูแล้วเราชื่นชอบเราเห็นภาพอะไรต่างๆที่สวยงามนะครับประทับใจเราสามารถใช้คำว่า thrill นะครับ THRILL ก็ทำให้โลกเราเนี่ยขนลุก expand our knowledge base ครับก็คือขยายฐานความรู้ของพวกเราแล้วก็ improve our capability นะครับแล้วก็เพิ่มความสามารถนะครับของเรา thousands of useful products นะครับก็คือผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์เนี่ยหลายพัน and services รวมไปถึงการบริการเนี่ย have resulted from the space program ก็เป็นผลมาจากโปรแกรมนะครับอวกาศ including medical devices นะครับรวมถึงอุปกรณ์ทางด้านการแพทย์ improve weather forecasting นะครับพัฒนานะครับการพยากรณ์อากาศ weather forecasting and wireless communication แล้วก็การสื่อสารแบบไร้สาย number 11 interstate highways ก็คือเขาเรียกอะไรทางด่วนแล้วกันนะครับทางหลวงอันนี้ interstate ก็คือระหว่างรัฐนะครับ highways provide one of our most cherished assets นะครับเขาบอกว่าทางหลวงเนี่ยนะครับให้ assets ก็คือสมบัตินะครับทรัพย์สินก็คือให้สิ่งที่มันมีมูลค่านะครับแก่พวกเราเนี่ยมากที่สุด a freedom of personal mobility นะครับ mobility ก็คือการเคลื่อนที่นะครับก็คือมีอิสระการเคลื่อนที่ส่วนบุคคลนะครับ thousands of engineers built the roads engineer หลายพันคนเนี่ยนะครับสร้างถนน bridge สะพาน and tunnels แล้วก็อุโมงค์ that connect our communities นะครับเชื่อมต่อcommunity นะครับก็คือชุมชนของเรา enable goods and services นะครับทำให้สินค้าแล้วก็การบริการ to reach remote areas remote ก็คือไกลนะครับก็คือทำให้ไปถึงบริเวณที่อยู่ห่างไกลนั่นแหละนะครับ encourage growth นะครับกระตุ้นนะครับการเติบโต and facilitate commerce นะครับกระตุ้นแล้วก็ทำให้เกิดนะครับการค้าขายนะครับ commerce การค้า number 10 air conditioning and refrigeration นะครับ
ก็คือเครื่องปรับอากาศแล้วก็ตู้เย็นเครื่องทำความเย็นตู้เย็นนะครับ refrigeration air conditioning and refrigeration changed life immensely in the 20th century นะครับเครื่องปรับอากาศแล้วก็ตู้เย็นเนี่ยได้เปลี่ยนนะครับชีวิตของเราไปอย่างมากในศตวรรษที่ 20 นะครับ Dozens of engineering innovation made it possible to transport and store fresh foods นวัตกรรมทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับ dozen ก็คือหลายโหลนั่นแหละนะครับทำให้เป็นไปได้ในการที่จะส่งนะครับแล้วก็จัดเก็บอาหารที่สด fresh foods for people who live and work comfortably in sweltering climate นะครับ sweltering climate ก็คือสภาวะอากาศ swell sweltering นะครับก็คือที่ร้อนนะครับเรา swell นะครับร้อนอะไรแบบเนี้ยก็คือจัดเก็บอาหารสดสำหรับผู้คนให้ดำเนินชีวิตแล้วก็ทำงานนะครับอย่างcomfort นะครับอย่างสะดวกสบายอย่างไม่อึดอัดนะครับในภาวะอากาศนะครับที่ร้อน and to create stable environments แล้วก็สร้างนะครับสิ่งแวดล้อมที่ stable ก็คือที่เสถียรสำหรับ sensitive components สำหรับอุปกรณ์นะครับที่ไวนะครับต่ออุณหภูมิแล้วกันนะครับสภาวะอากาศนั่นแหละ and underline today information technology economy นะครับ underline ก็คือขีดเส้นใต้เศรษฐกิจที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีของข้อมูลนะครับ information technology ตอนนี้ก็32 นาทีนะครับต่อไปแล้วกันนะครับไปเร็วๆ telephone that's number 9 ครับก็คือโทรศัพท์ the telephone is a cornerstone of modern life นะครับ cornerstone ก็คือสำคัญนะครับโทรศัพท์เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตสมัยใหม่ modern nearly instant connections นะครับเกือบที่จะสร้างการติดต่อเกือบจะทันทีเลยนะครับ instant between friends, family, business and nations enable communications that enhance our lives ครับ enhance ก็คือเพิ่มนะครับทำให้ดีขึ้นก็คือเพิ่มทำให้การติดต่อสื่อสารเนี่ยที่ทำให้ชีวิตของพวกเราเนี่ยดีขึ้นครับรวมไปถึงโรงงานด้วยโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็เศรษฐกิจครับ with remarkable innovation engineers have brought us from copper wire to fiber optics from switchboards to satellites and from power lines to internet ครับจากนวัตกรรมนะครับ remarkable นะครับที่เด่นที่เยี่ยมยอดนะครับ remarkable ที่สามารถเห็นได้ชัดเจนเนี่ยก็ได้นำเรานะครับตั้งแต่การใช้เส้นลวดทองแดง copper wire ไปเป็น fiber optics from switchboard นะครับ switchboard ก็คือแป้นกดไปยังsatellite ก็คือดาวเทียมแบบก็คือไม่มีสายนั่นแหละครับแล้วก็จาก party lines to the internet นะครับจาก party lines ก็คือที่เราจะต้องต่อสาย party ก็คือคู่ที่เราจะสนทนาด้วยเนี่ยก็ไปใช้อินเทอร์เน็ตซะ Number 8 computers the computer has transformed businesses and lives around the world by increasing productivity and opening access to vast amount of knowledge computers have relieved the drudgery of routine daily tasks and brought new ways to handle complex ones engineering ingenuity fuels this revolution and continues to make computer faster, more powerful, and more affordable. พูดถึงคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ได้ transform นะครับก็แปลงธุรกิจเนี่ยแล้วก็ชีวิตรอบๆโลกเนี่ยโดยเพิ่ม productivity and ก็คือเพิ่มนะครับการผลิตแล้วก็
open access นะครับก็คือแล้วก็เปิดนะครับการเข้าถึงvast amounts of knowledge การเข้าถึงความรู้จำนวนมหาศาลเลยครับก็คือ engineering ingenuity ความเฉลียวฉลาดนะครับของวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยก็เป็นเชื้อเพลิงให้กับการปฏิวัตินี้แล้วก็ยังทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับเร็วขึ้นต่อไปมี power นะครับก็คือสามารถ handle โปรแกรมอะไรต่างๆนะครับได้มากแล้วก็ more affordable ก็คือสามารถซื้อหาได้ราคาไม่แพงนะครับ Number 7 agriculture mechanization นะครับก็คือเกี่ยวกับทางด้านเครื่องจักรอะไรต่างๆเกี่ยวกับทางด้านการเกษตรนะครับ agricultural นะครับ the machinery of farms นะครับเครื่องจักรใน farms tractors cultivators combiners and hundreds of other ครับก็คือเขาเรียก cultivators ก็คือเกษตรกรอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงสิ่งอื่นๆเนี่ยอีกหลายร้อยอย่างนะครับ dramatically increases farm efficiency นะครับ dramatically ก็คืออย่างมากก็คือ dramatically increases นะครับก็คือเพิ่มขึ้นอย่างมากก็คือเพิ่มอะไร farm efficiency นะครับประสิทธิภาพของฟาร์มแล้วก็ productivity ผลผลิตนั่นแหละในศตวรรษที่ 20ในตอนเริ่มต้นนะครับของศตวรรษนี้ก็บอกว่า for U.S. farmers ก็คือชาวนาของอเมริกา4คนเนี่ยสามารถfeed นะครับก็คือป้อนหรือว่าส่งอาหารเนี่ยให้คนได้ประมาณ10 คนเขาเปรียบเทียบขนาดแบบนั้นนะครับ by the end with the help of engineering innovation a single farmer could feed more than 100 people ก็คือในตอนท้ายเนี่ยด้วยนวัตกรรมทางด้านวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยนะครับก็เปลี่ยนซะก็ทำให้ชาวนาแค่คนเดียวเนี่ยสามารถฟีดนะครับหรือว่าจ่ายผลิตภัณฑ์ทางด้านเกษตรเนี่ยให้ผู้คนเนี่ยได้ถึง100 คน Number 6 radio and television ครับวิทยุแล้วก็โทรทัศน์ radio and television were major agents of social change in the 20th century ก็คือวิทยุแล้วก็โทรทัศน์เนี่ยก็คือเป็นตัวแทนที่สำคัญเป็นตัวแทนหลัก major agent ของการเปลี่ยนแปลงสังคม social change ในศตวรรษที่ 20 opening windows to other lives and to remote area of the world นะครับก็เปิดหน้าต่างให้กับการชีวิตการเป็นอยู่นะครับอื่นๆไปยังremote areas นะครับก็คือบริเวณที่ห่างไกลในโลกfrom wireless telegraph to today's advanced satellite system จากtelegraph นะครับไร้สายไปถึงนะครับมาจนถึงระบบดาวเทียมชั้นนำนะครับในปัจจุบันนี้ engineers have developed remarkable technologies that inform and entertain millions every day ก็คือวิศวกรเนี่ยก็ได้พัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยที่เด่นนะครับที่ inform นะครับก็คือให้ข้อมูลแล้วก็ให้ความบันเทิงนะครับ millions นะครับหลายล้านคนทุกๆวันนะครับพูดถึงวิทยุแล้วก็โทรทัศน์อันนี้เรารู้กันอยู่แล้ว Number 5 electronics provide the basic of countless innovations ครับก็คืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยให้พื้นฐานของนวัตกรรมนะครับที่นับไม่ได้เลยนับไม่ถ้วนนะครับไม่ใช่นับไม่ได้โทษทีครับนับไม่ถ้วนก็ได้แก่ CD player TV คอมพิวเตอร์ to name a few คำว่า to name a few ก็คือก็แค่พูดมาไม่กี่อย่างแค่นั้นเอง from vacuum tubes to transistor ตั้งแต่จากหลอดสุญญากาศนะครับมากลายมาเป็น transistor to integrated circuit ครับมาเป็นวงจรรวมวงจรอิเล็กทรอนิกส์
วงจรรวมทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ engineer have made electronics smaller นะครับวิศวกรเนี่ยทำให้อิเล็กทรอนิกส์มีขนาดเล็กลง more powerful นะครับมี power มากขึ้น more efficient มีประสิทธิภาพมากขึ้น paving the way for products to have improved the quality and convenience of modern life paving นะครับก็คือปูทางกวาดทางนะครับทางนี่แหละ pave นะครับเปิดทางให้กับผลิตภัณฑ์ที่ทำให้คุณภาพชีวิตยุคใหม่ของพวกเราเนี่ยดีขึ้นครับ Number 4 safe and abundant water ครับน้ำที่มีจำนวนมากแล้วก็ปลอดภัย The availability of safe and abundant water literally changed the way Americans live and died during the last century ก็คือเขาบอกน้ำนะครับปริมาณที่จำนวนเพียงพอ abundant นะครับแล้วก็ปลอดภัยเนี่ยก็ได้เปลี่ยนนะครับชีวิตความเป็นอยู่ของคนอเมริกันนะครับมาแล้วก็ผลปรากฏว่า die during the last century นะครับผลปรากฏว่าได้ตายสูญหายไปนะครับเมื่อศตวรรษที่แล้ว last นะครับ in the early 1900 นะครับในตอนต้นศตวรรษที่ 1,900 เนี่ยตอนนี้ก็คือศตวรรษที่ 20 ใช่ไหมครับศตวรรษที่ 2,000 waterborne disease นะครับก็คือโรคที่มากับน้ำเช่นไทฟอยด์นะครับโรคไทฟอยด์ไข้ไทฟอยด์นะครับไทฟอยด์ฟีเวอร์คอลาเคลนะครับก็คือน่าจะเป็นอหิวานะครับ tens of thousands of people นะครับก็คือทำให้คนเสียชีวิตเนี่ยหลายเขาเรียกหลายหมื่นคนนะครับในทุกๆปี dysentery นะครับน่าจะเป็นโรคบิดนะครับ dysentery แล้วก็ diarrhea ก็คือ diarrhea โรคท้องร่วงอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ the most common waterborne disease were the third largest cause of death เขาบอกว่าโรคนะครับที่เกี่ยวกับน้ำเนี่ยโดยทั่วๆไปเนี่ยเกือบทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสาเหตุของการตายเนี่ยอันดับ3นะครับสูงสุดอันดับ3 by the 1940 however water treatment and distribution system devices by engineering had almost totally eliminated these diseases in America and other developed nations ก็คือแต่ว่าภายในปี 1940 เนี่ยนะครับการดูแลรักษาน้ำแล้วก็ระบบการจ่ายน้ำเนี่ยนะครับที่สร้างขึ้นมาโดยวิศวกรเนี่ยก็เกือบที่จะกำจัดนะครับโรคเหล่านี้ออกไปทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ they also brought water to vast tracts of land that would otherwise have been uninhabitable นะครับ habitat นั่นแหละนะครับ uninhabitable ก็คือที่ไม่สามารถที่จะอยู่ได้นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าพวกเขายังนำน้ำเนี่ยนะครับไปยังบริเวณนะครับที่น้ำเนี่ยเข้าไม่ถึง Number 3 airplane modern air travel transport goods and people quickly around the globe facilitating our personal cultural and commercial interaction ก็คือการขนส่งนะครับโดยเครื่องบินเนี่ยสมัยใหม่เนี่ยก็ได้ขนส่งสินค้าแล้วก็ผู้คนเนี่ยไปรอบๆโลกนะครับอย่างรวดเร็ว quickly around the globe facilitating our personal นะครับ cultural and commercial interaction นะครับก็คือทำให้เกิดการติดต่อสื่อสารนะครับการสื่อสารทางด้านการค้านะครับทางด้านวัฒนธรรมแล้วก็ทางด้านผู้คนนั่นแหละนะครับ Our engineering innovation นะครับนวัตกรรมของวิศวกรรมศาสตร์จาก Wright Brothers Airplane นะครับเราก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วเครื่องบินของพี่น้องตระกูล Wright ใช่ไหมครับก็มาถึง Supersonic Jets นะครับเครื่องบินเจ็ตความเร็วเหนือเสียง
have made it all possible ครับทำให้เป็นไปได้ Number 2 automobile ก็คือรถยนต์ยานยนต์นี่แหละนะครับ The automobile have been the ultimate symbol of personal freedom ก็คือยานยนต์เนี่ยอาจจะเป็นสัญลักษณ์นะครับที่สุดยอดนะครับของการเป็นอิสระของมนุษย์ It's also the world's major transporter of people and goods ก็ยังเป็นสิ่งขนส่งหลักนะครับของโลกสำหรับผู้คนและก็สินค้า and strong sources of economic growth and stability แล้วก็เป็นแหล่งนะครับที่ทำให้เกิดการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ความเสถียรภาพนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็คือไม่ต้องพูดอะไรมากยานยนต์โอเค the last one number 1 electrification นะครับเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้านี่แหละ electrification powers almost every pursuit and enterprise in modern society ก็คือกำลังไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ติดตามนะครับก็คือเป็นสิ่งที่ต้องการนะครับใน enterprise ก็คือองค์กรในสังคมสมัยใหม่ It has literally light the world and impact countless area of daily life ก็คือเนี่ยก็ทำให้โลกของเราเนี่ยสว่างไสวแล้วก็มีผลนะครับ impact ต่อ countless area ครับบริเวณที่นับไม่ถ้วนของชีวิตประจำวัน including food production and processing รวมไปถึงการผลิตอาหารแล้วก็การเขาเรียกอะไร process นะครับก็คือการผมคิดไม่ออกภาษาไทยครับ process ก็คือการแปรรูปครับ air conditioning นะครับเครื่องปรับอากาศ and heating เครื่องทำความร้อน refrigeration ครับตู้เย็น entertainment ความบันเทิง transportation นะครับการขนส่ง communications การสื่อสาร healthcare นะครับการดูแลรักษาสุขภาพ and computers thousands of engineers made it happen วิศวกรเนี่ยหลายพันคนเนี่ยก็ทำให้เกิดขึ้น with innovative work นะครับด้วยการทำงานทางด้านนวัตกรรม in fuel sources นะครับในแหล่งเชื้อเพลิง power generating technique นะครับเทคนิคในการสร้างไฟฟ้าขึ้นมา and transmission grids นะครับแล้วก็เครือข่ายนะครับในการส่งโครงข่ายแล้วกันนะครับในการส่งพลังงานไฟฟ้าครับก็ค่อนข้างยาวเกือบ50 นาที 48 นาทีครับตอนนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะครับก็หลายคนก็คงรู้แล้วแหละอันนี้เพียงแต่ว่าเป็นเรื่องราวของที่เอามาพูดกันก็คืออะไรนะ greatest engineering achievements of the 20th century นะครับก็คือความสำเร็จทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่นะครับในศตวรรษที่ 20ครับแล้วมีอะไรผมก็คงเล่าต่อกันไปเล็กน้อยก็คือฟังไปนะครับเอาไว้ดูฟังตอนรถติดก็อย่างที่ผมบอกครับว่างๆก็ไม่รู้จะดูอะไรครับเพราะตอนนี้ก็หลายคนบางทีก็ชีวิตใกล้ตัวเราเนี่ยเราก็ควรที่จะมองในตรงจุดนี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับคุกส์เรดิโอขอบคุณมากครับ